สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูก็จะพามาเที่ยวที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับเขาใหญ่นะคะวันนี้จะพามาขี่ม้าค่ะขี่ม้าภาษาอังกฤษก็คือ horse riding นะคะ horse riding นะคะตอนนี้คุณครูก็กำลัง riding a horse นะคะ I am riding a horseถ้าสนใจกิจกรรมนี้ Riding a Horse นะคะเข้าเชิญที่เขาใหญ่ไร่ทองสมบูรณ์ค่ะนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด Follow กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ